หนังสือทุกหนังสือที่อลิสอ่านในปี 2023 นี้นะคะอ่านแล้วอกหักมากลูกรักเล่มใหม่นะคะคืออันนี้ค่ะเสียดายมากเลยค่ะที่ซื้อมานะคะมันเป็นหนังสือที่เปิดโลกประมาณนึงเลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะทุกคนอลิสมาตามสัญญาเลยค่ะคือจะมาบอกหนังสือทุกหนังสือที่อลิสอ่านในปี 2023 นี้นะคะจะเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่ไม่เคยอ่านมาก่อนคือส่วนตัวนะอลิสเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือซ้ำๆค่ะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีอ่านหนังสือซ้ำกับปีที่แล้วบ้างนะคะฉะนั้นหนังสือใหม่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะประมาณ 6-7 เล่มแต่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปที่จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ว่าเล่มไหนควรซื้อหรือเล่มไหนไม่ควรซื้อตามนะคะแล้วก็หนังสือที่อลิสได้รีวิวไปแล้วอย่างเช่น The Four Agreements หรือว่า The Biology of Belief อลิสจะไม่เอามาพูดถึงในคลิปนี้นะคะเพราะว่ารีวิวเต็มไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวอลิสจะใส่แบบว่าแท็กวิดีโอตรงนี้ไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากจะไปดูตามนะคะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หนังสือเล่มแรกกันเลยค่ะเล่มแรกนะคะเป็นเล่มที่เพิ่งอ่านสดๆร้อนๆเลยค่ะเป็นเล่มลูกรักเล่มใหม่นะคะคืออันนี้ค่ะอยู่กับอลิสด้วยนะคะชื่อ The Body Keeps the Score โดยคุณเบเซลนะคะเป็นหนังสือลูกรักอันใหม่ชอบมากๆคือเขาจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ trauma ค่ะคือ trauma เนี่ยพูดง่ายๆนะคะก็คือเมื่อเวลาคนเราไปเจอเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มันค่อนข้างรุนแรงอย่างเช่นอาจจะเจอบูลลี่ตอนเด็กๆที่ค่อนข้างรุนแรงหรือทหารที่เจอสงครามที่ทำให้มันกระทบกระเทือนจิตใจเขาทำให้มีอาการต่อมาหลังจากที่เจอเหตุการณ์นั้นแล้วอย่างเช่นอาการของ PTSD หรืออาการ insomnia นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเราว่าจะทำยังไงให้ช่วยเอา trauma อันนั้นให้มันดีขึ้นได้นะคะคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยอลิสแนะนำมากๆนะคะถ้าคุณเป็นคนที่เจอ trauma มาในอดีตหรือบางทีคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณเจอ trauma นะคะอย่างเช่นมันมี example อันหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะที่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยที่มีอาการนำคืออาการที่อารมณ์นำคืออารมณ์ของความชาคือไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ดีหรือเหตุการณ์ไม่ดีในชีวิตเนี่ยก็รู้สึกเฉยๆรู้สึกชาๆจริงๆแล้วเนี่ยรากของความรู้สึกหรือว่ารากของสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รับความรักจากครอบครัวตอนเด็กก็ได้หรือว่าบางคนที่มี boundaries กับคนอื่นตลอดเวลาแบบนี้อาจจะหมายความว่าคุณเป็นคนที่เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความรักจากคนรอบข้างเลยแบบนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้ก็จะบอกด้วยว่ารากของความคิดของเราและสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันมาจากไหนนะคะทีนี้เขาก็บอกด้วยว่าคนที่เจอ trauma มาทำไมคนนี้เนี่ยที่ดูสดใสร่าเริงทำไมแค่เจอ trauma อันหนึ่งทำไมเขาถึงโอ้โหเปลี่ยนอารมณ์ไปได้ขนาดนี้แล้วทำไมบางคนที่ไปเจอแบบเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันทำไมคนนี้เป็น PTSD แต่ทำไมคนนี้ไม่เป็น PTSD อะไรที่มันเป็นข้อแตกต่างที่ทำให้สองคนนี้มีอาการที่ไม่เหมือนกันโอ้มันเป็นหนังสือที่เปิดโลกประมาณนึงเลยค่ะบางอย่างเนี่ยที่เราไม่คิดว่าเราเราไม่มีปัญหาแต่บางทีเราก็เอ๊ะหรือว่าฉันมีปัญหาในแง่นี้นะอะไรแบบนี้นะคะคือเล่มนี้นะคะเขาพูดถึงเรื่องสมองด้วยค่ะเป็นสิ่งที่เลสชอบมากๆเลยเดี๋ยวมาสปอยให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ก็เขาบอกกันว่า left hemisphere ของเราเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของ logical ใช่ไหมแล้ว right hemisphere เกี่ยวกับเรื่องของ artistic ซึ่งอลิสก็คิดว่าคนที่เจอ trauma มาเนี่ยเอฟเฟกของเขามันจะเป็นเอฟเฟกที่ left hemisphere ซะอีกแต่ไม่ใช่ค่ะหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกที่ right hemisphere ส่วนที่มีความ intuitive มากกว่านะคะแล้วเขาก็บอกด้วยว่าคนที่เจอ trauma มาเนี่ยเขาจะอยู่ในอารมณ์และเหตุการณ์นั้นซ้ำๆค่ะคือทุกครั้งที่เขาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ในเหตุการณ์ของสถานการณ์ที่ทำให้เขาเป็นทุกข์นั้นซ้ำๆโดยการจินตนาการนะคะซึ่งอลิสมองว่ามันเหมือนกับการเสพยาเลยทุกคนเพราะว่าแต่กลายเป็นว่าเสพความทุกข์แทนนะคะคือเรา relief ในสถานการณ์นั้นซ้ำๆอยู่ในหัวแล้วถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นอะ body มันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ในสถานการณ์นั้นใช่ไหมมันก็ทำให้เหมือนแบบถ้าคนที่เป็น PTSD เขาก็ไม่หายอะมันหายยากอะค่ะทุกคนเพราะว่าสมองมันเป็นแบบนั้นเป็นอัตโนมัติอะแต่ยังไงก็ตามนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามาคอนเฟิร์มว่าการที่เรานั่งสมาธิออกกำลังกายทำโยคะ journaling เนี่ยพวกนี้สามารถช่วย heal trauma เราได้ค่ะแต่ยังไงก็ตามอลิสก็จะบอกว่าถ้าใครที่มี trauma แล้วใช้ชีวิตไม่ไหวจริงๆนะ Prozac ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใช้เพื่อที่จะทำให้คุณดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคือยิ่งอลิสอ่านนะคะอลิสยิ่งมองว่า we are
The Sad Generation with Happy Pictures ในออนไลน์เนี่ยเราดู Oh my god so happy แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาบอกว่าคนที่ทาน Prozac หรือว่า antidepressant drugs อะค่ะ meds อะคุณรู้ไหมว่ามากกว่าแต่ก่อน 2-3 เท่าอะคือแต่ก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียนะแต่คนกินยาอย่างเงี้ยน้อยกว่าคนสมัยนี้ตั้งเยอะเลยค่ะแล้วก็อลิซมาสังเกตอย่างหนึ่งว่าเท่าที่อลิซอ่านนะคะอลิซได้รู้ว่า root cause ของคนที่เจอ trauma มาไม่ว่าจะใหญ่จะเล็ก root cause ของมันเกิดจากครอบครัวมันเกิดจากการที่คนพวกนั้นไม่ได้รับความรักจากคนในครอบครัวไม่ได้รับความรักจากคนรอบข้างทำให้มันมี trauma ได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมี trauma อยู่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหายได้โดยการที่ถ้าไม่มีใครมารักเราก็ไม่เป็นไรเรารักตัวเองนะคะความรักเนี่ยจะช่วยทำให้ trauma ของคุณหายได้ค่ะเล่มที่2ค่ะคือ Evolve Your Brain นะคะเล่มนี้บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ชอบเรื่องของวิทยาศาสตร์ประสาทวิทยาหรือเคยอ่านหนังสือของดรโจมาแล้วนะคะข้ามไปเลยค่ะไปอ่านหนังสือเล่มอื่นนะคะไม่ต้องเสียเงินกับเล่มนี้เนาะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาโฟกัสในเรื่องของประสาทวิทยาค่อนข้างเยอะเรื่องของนิวรอนในสมองสารเคมีในสมองกายภาพของร่างกายแล้วก็ side effect ของการที่เรามีความเครียดเยอะๆมันเอฟเฟกต์ร่างกายของเรายังไงนะคะคือชอบเล่มนี้มากๆไม่ใช่เป็นเพราะว่าอะไรก็ดรโจแต่เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีพรสวรรค์ตรงที่ว่าเขาสามารถเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับประสาทวิทยาให้ทุกคนอ่านแล้วเข้าใจได้ถึงแม้มันจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ตามรู้สึกว่าเด็กป .5 อ่านก็รู้เรื่องนะคะชอบตรงนี้แหละรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเล่มอื่นที่เลคเชอร์มากเกินไปอันนี้มันมีแบบ example อะไรที่มันอ่านแล้วมัน flow อะค่ะอันนี้สำคัญมากๆคือทำให้อลิซรู้ว่าอลิซไม่ใช่อารมณ์ของอลิซสมองก็ไม่ใช่ของอลิซฉะนั้นอลิซก็รู้สึกว่าฟรีมากขึ้นไม่ค่อยแบบยึดกับอีโก้ตัวเองมากไม่ค่อยยึดกับร่างกายตัวเองมากเลยค่ะแล้วก็รู้ว่าเราเนี่ย capable มากกว่าที่เราคิดเราสามารถเป็นในแบบที่เราอยากเป็นได้เราสามารถมีสุขภาพแบบที่เราอยากมีได้เราสามารถได้ทุกอย่างที่เราอยากจะมีได้คือแบบ we are so powerful ค่ะหนังสือเล่มนี้ช่วยให้อลิซเปลี่ยน mindset ในเรื่องนี้ได้ดีค่ะหนังสือเล่มต่อไปค่ะคือ You Can Heal Your Body ค่ะ by คุณ David Hamilton หนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าอ่านแล้วอกหักมากเสียดายมากเลยค่ะที่ซื้อมานะคะพูดตรงๆเลยเนาะเป็นหนังสือที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของ mind body connection นะคะอลิซผิดหวังตรงที่ว่าอลิซคิดว่าผู้เขียนเนี่ยเขาจบ PhD เขาน่าจะให้อะไรมากกว่านี้เขาน่าจะเหมือนใส่อะไรมากกว่านี้อะแต่เหมือนกับว่าเขาเอาการวิจัยอะหลายๆการวิจัยอะมาปึ้งๆๆใส่ในหนังสือเลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรใหม่อยากได้อะไรใหม่ๆก็เลยผิดหวังตรงนี้นะคะคือเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ mind body connection อลิซมองว่ากับราคา600ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าไปซื้อ Calridian Connection หรือว่า A Man Search for Meaning หรืออะไรอย่างอื่นดีกว่าเนาะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามาตอกย้ำแล้วกันข้อดีคือเขามาตอกย้ำว่าการ visualize สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราได้ example การ visualize ของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าสมมติว่าคุณอยู่เมลเบิร์นแล้วคุณเป็น hay fever ให้คุณ imagine ว่าคุณเนี่ยเดินในทุ่งหญ้าแล้วคุณหายใจเข้าออกได้ flow แล้วคุณมีความสุขที่คุณหายแล้วคืออลิซมองว่าอลิซคิดว่าอันนี้อลิซคิดได้อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวอลิซจะเอาการวิจัยนี้นะคะเอามาโพสต์ในช่อง TikTok แล้วกันนะคะจะได้ไม่รู้สึกว่าเสียใจมากนะคะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยไม่เคยดูช่อง TikTok ของอลิซก็ไป follow อลิซกันได้นะคะเล่มที่ 4 ค่ะชื่อว่า Psycho Cybernetics โดยคุณ Maxwell ค่ะเล่มนี้นะคะเป็นนักเขียนนะคะเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังของที่สหรัฐค่ะคือเล่มนี้เนี่ยตอนแรกอลิซก็เฉยๆค่ะแต่ว่าขอบคุณคุณสตางค์แบงค์นะคะที่มาแนะนำเขาคิดว่าเป็นหนังสือแบบที่อลิซชอบก็จริงๆแหละมันเป็นหนังสือแบบที่อลิซชอบจริงๆนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมา reaffirm ใน power ของการ visualize แล้วก็ power ของการ master skill
สกิลในที่นี้คือสกิลของการที่ให้เราคิดและรู้สึกในสิ่งที่เราต้องการก่อนที่สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเขาก็มา reaffirm ในเรื่องนี้เนาะนอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงเรื่องของความเชื่อว่าความเชื่อมันส่งอิทธิพลส่งผลกับชีวิตเรายังไงอย่างเช่นตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้เลยก็คือเรื่องของคนที่ทำศัลยกรรมไม่ว่าเขาจะทำศัลยกรรมมากแค่ไหนแต่ถ้าเขา conceive ตัวเองว่าเป็นคนไม่สวยเขาก็จะทำศัลยกรรมเพิ่มเพราะเขาไม่รู้สึกสวยสักทีหรือผู้ชายที่ conceive ตัวเองว่าเป็นคนที่ล้มเหลวไม่ว่าเขาจะมี intention ในการทำสิ่งใดดีแค่ไหนสุดท้ายเขาก็จะ self sabotage ตัวเองอยู่ดีในที่สุดค่ะมันก็มาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่ให้เราrelax แล้วก็ release ให้เราแบบว่าปล่อยให้ธรรมชาติ human เขาเรียกว่าอะไรนะ higher nature ได้ทำเหมือนคล้ายๆเรื่องของ law of attraction อย่างหนึ่งคือถ้าเราคิดว่าเราต้องการอะไรก็คือให้คิดแล้วก็ปล่อยมันไปแบบเนี้ยค่ะนอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่อง positive thinking ว่ามันดียังไงทำยังไงให้มี happy thoughts แล้วก็เป็นคนที่ confidence มากขึ้นซึ่งวิธีการที่เขาบอกก็คือให้เราจำสิ่งที่เรา success ในอดีตแล้วก็ให้ทิ้งสิ่งที่เรา failure ไปนะคะส่วนเขาก็ช่วยเรา shift mindset ด้วยค่ะว่าความล้มเหลวเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความล้มเหลวนะคะมนุษย์เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect ตลอดเวลาเราสามารถที่จะล้มเหลวได้แล้วก็นั่นแหละค่ะมันเป็น a part of human nature นะคะจริงๆมันมีอะไรที่ยิบย่อยกว่านั้นเยอะมากๆเลยค่ะแนะนำให้คุณไปลองหาอ่านกันนะคะอลิซคิดว่าคนที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ law of attraction manifestation หรือเรื่องของ self help เนี่ยจะชอบหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะแต่ถ้าคนที่อ่านบ่อยแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องที่ก็รู้อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนใหญ่คนรอบข้างของอลิซเขาชอบกันหมดเลยค่ะก็แนะนำให้ลองไปหาอ่านกันดูนะคะมันเป็นเหมือน self help classic เลยค่ะหนังสือเล่มต่อไปนะคะคือ As a Man Think ค่ะ by James Allen นะคะอลิซเพิ่งมีโอกาสมาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่ตอกย้ำเรื่องของความคิดว่าความคิดเนี่ยสามารถมีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ทุกอย่างที่เราเป็นได้นะคะแล้วถ้าเราเปลี่ยนความคิดของเราชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนตามไปเช่นกันค่ะชีวิตของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ถ้าเรามีความคิดที่ดีชีวิตก็จะดีถ้าเรามีความคิดไม่ดีชีวิตมันก็จะไม่ดีแนวนั้นค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องว่าเราสามารถเปลี่ยนความคิดของเราและชีวิตของเราได้ด้วยการจินตนาการและการนั่งสมาธิแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังสือที่ความรู้เหมือนเดิมที่อลิซเคยรู้มาแต่อลิซมองว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าอลิซชอบการโฟลว์ของการเขียนของเขาคืออลิซมองว่าหนังสือสมัยนี้โดยเฉพาะคนเขียนสมัยนี้นะคะวิธีการเขียนของเขามันจะค่อนข้างแบบ blend เหรอเหมือนแบบก็ปึ้งอะไม่รู้สิแต่ว่าคนสมัยก่อนอันนี้คือหนังสือตั้งแต่ปี1903นะคะหนังสือเล่มนี้มันมีความโฟลว์ภาษาเขียนภาษาเขียนมันไม่เหมือนกันค่ะภาษาเขียนของหนังสือเนี้ยสวยนะคะอลิซชอบเหมือนภาษาเขียนของคนสมัยก่อนภาษาเขาวิธีโฟลว์ของเขามันจะดีกว่าคนสมัยนี้นะคะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะถ้าใครต้องการความสั้นกระชับเข้าถึงเรื่องเลยเนี่ยก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะรู้สึกว่ามันเข้าถึงเรื่องได้ดีกว่าแถมภาษาเขียนก็สวยด้วยค่ะหนังสือเล่มต่อไปค่ะคือ The New Earth เป็นหนังสือที่อ่านแล้วสบายใจมากๆเลยค่ะเขียนได้กลมกล่อมนะคะเขาพูดและเน้นย้ำในเรื่องของอีโก้ค่ะทำให้รู้ว่าอย่างแรกเลยเราไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่ความคิดของเราทำให้ Alice detach ตัวเองจากการที่มองว่าฉันชื่อ Alice หรือว่าฉันมีเพจนี้นะฉันมี followers เท่านี้นะหรือจะไปยึดติดกับคนไปยึดติดกับอะไรน้อยลงเยอะเหมือนพอเราเอาตัวเองออกมาจากคนที่เราคิดว่าตัวเองเป็นนะรู้สึกสบายใจรู้สึกฟรีมากขึ้นอย่างที่สองเลยค่ะคือทำให้มองเห็นธรรมชาติในแบบที่สวยงามมากขึ้นเห็นธรรมชาติแบบที่ลึกซึ้งมากขึ้นว่าเราคือหนึ่งเดียวกันนะแล้วก็อย่างที่สามเลยนะคะก็คืออันนี้เพลง Mariah Carey ต้องเข้าแล้วค่ะคือ There can't be miracle if you believe ตามเนื้อเพลงเลยค่ะทุกคนถ้าเราเชื่อมั่น
ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ เราจะทำได้จริงๆค่ะ เอาเป็นว่า Eckhart Tolle เขียนมาได้กลมกล่อมนะคะ ชอบมากๆ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีเนี่ยไปเปิดอ่านในคิโนคุนิยะก่อนก็ได้ค่ะแต่ลิสคิดว่าถ้าคนที่ชอบอ่านในเรื่องของอีโก้อะไรอย่างเงี้ยคงจะชอบเหมือนกับอลิสค่ะหนังสือเล่มสุดท้ายแล้วค่ะก็คือ Autobiography of Yogi ค่ะเป็นหนังสือที่ Steve Jobs แนะนำนะคะเขียนโดย Paramahansa Yogananda ซึ่ง Key Takeaway สำหรับหนังสือเล่มนี้อลิสรู้สึกว่าเขาสอนว่าให้เรามีความสุขคิดบวกแล้วก็ความสำคัญของการคิดบวกความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าเราหายแล้วเราก็จะหายได้จริงๆนะคะหรือในเรื่องของให้เราเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถ้าเราเชื่อมั่นในตนเองเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ของการนั่งสมาธิกับการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเขาจะเล่าสืบมาแบบทางชีวประวัติของเขานะคะคือทั้งเล่มเนี่ยจะเป็นชีวประวัติของเขาทั้งนั้นเลยค่ะแนะนำถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณก็must นะคะควรที่จะอ่านสักครั้งในชีวิตถึงแม้เนี่ยช่วงแรกๆอลิสอ่านแล้วยังแบบงงกับชื่อค่ะไม่เข้าใจว่าตกลงใครเป็นใครนะอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาอ่านประมาณนึงค่ะกว่าจะอ่านเข้าใจนะคะแต่ยังไงก็ตามก็ยังแนะนำอยู่ดีค่ะและนั่นคือหนังสือใหม่ทั้งหมดที่อลิสอ่านในปี 2023 นี้ค่ะเอาจริงๆค่ะทุกคนเริ่มเบื่อแล้วค่ะคิดว่าปีหน้าจะไปอ่านในเรื่องของ Egyptian แล้วก็อาจจะไปลงลึกในแบบของคุณ Greg Braden อะไรแบบนี้มากขึ้นนะคะถ้าใครมีหนังสืออะไรใหม่ๆแนะนำอลิสหน่อยนะคะอลิสยังไม่เจอหนังสือที่ทำให้รู้สึกว่าว้าวเหมือนตอนแรกที่อลิสอ่าน Becoming Supernatural นะคะตอนนั้นคือติดหนังสือมากๆนะคะไม่ยอมปล่อยเลยแต่ตอนนี้ยังไม่เจอหนังสือแนวนั้นเลยนะคะถ้าใครมีแนวที่คิดว่าอลิสน่าจะชอบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแต่ขอเป็นภาษาอังกฤษนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวอลิสจะใส่ลิงก์ของหนังสือที่อลิสรีวิววันนี้ไว้ให้ข้างล่างนะคะถ้าเล่มไหนมีภาษาไทยเดี๋ยวอลิสจะใส่ไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อไปชอบตามกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ